สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการโอซาแวงนางแบบชื่อดังโพสต์ข้อความเดือดลงสตอรี่อินสตาแกรมวิจารณ์พ่อแม่บางคนที่นำลูกมาอยู่ในศูนย์กลางของความสงสารแทนการปกป้องซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนจับตาว่าเจ้าตัวกำลังสื่อถึงใครโดยข้าวโพดสมิทธินันท์ไฮโซสาวผู้กำลังเผชิญปัญหาการเงินครั้งใหญ่ได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวทันทีทำให้กระแสความสนใจยิ่งเพิ่มขึ้นเหตุการณ์เริ่มเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมเมื่อข้าวโพดแชร์สตอรี่ของโอซาแวงที่ระบุว่าพ่อแม่ที่ยังมีความดีอยู่ย่อมเลือกปกป้องลูกจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่นำเด็กไปอยู่ในจุดเรียกความสงสารซึ่งทำให้เธอรู้สึกสะอิดสะเอียนข้อความนี้ถูกมองว่าเป็นความรู้สึกลึกๆของคนเป็นแม่ที่ไม่อาจรับได้เมื่อเห็นผู้ใหญ่บางรายใช้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาที่ตนสร้างขึ้นขณะที่กลุ่มเพื่อนสนิทของทั้งสองก็มีท่าทีไม่สบายใจกับพฤติกรรมที่กำลังเป็นประเด็นเช่นเดียวกันโดยแม้ไม่มีการระบุชื่อบุคคลใดแต่กระแสสังคมยังคงจับตาว่าโพสต์นี้มุ่งไปถึงใครกันแน่